สติกเกอร์มิกกี้สุดน่ารักวางขายแล้วเสิร์ชเลย Little Mix แค่30 บาทเท่านั้นสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม Mac The Game Room อีกครั้งในวิดีโอ LOL Stories ที่เราจะมาเล่าประวัติแชมเปี้ยนในเกม League of Legends และที่เราจะมาเล่าถึงวันนี้ก็คือเรื่องราวของซานอูซอลเรื่องราวของซานอูซอลเริ่มขึ้นในอดีตการณดินแดนเถื่อนทางเหนือเขาเป็นเจ้าสงครามผู้แสนดุดันเขาบดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางทางสรรสร้างจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ของเขาจากโลหิตและความตายทุกๆวีรกรรมอันโหดเหี้ยมของเขาถูกผลักดันด้วยศรัทธาอันแรงกล้าว่าเมื่อเขาสิ้นใจเขาจะได้รับเลือกให้ไปร่วมสังสรรค์กับเหล่าเทพเจ้าในโถงแห่งกระดูกโลกหลังความตายอันเป็นนิรันดร์ของเหล่านักรบผู้ทรงเกียรติแต่แล้วเมื่อเขาตายซานอูซอลกลับไม่พบการสังสรรค์หรือโถงอันทรงเกียรติมีเพียงความว่างเปล่าและที่รกร้างสีเทาที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันแห่งความตายและเสียงกระซิบที่ฟังไม่ได้สับในบางคราเขาจะเห็นวิญญาณตนอื่นๆลอยผ่านไปวนเวียนอยู่ในความว่างเปล่าของพวกเขาเองโทสะพุ่งเข้าครอบงำซานอูซอลศรัทธาของเขาเป็นแค่เรื่องโกหกอย่างนั้นหรือเขาถามตัวเองในขณะที่วิญญาณชั้นต่ำตัวอื่นเลื่อนหายกลายเป็นส่วนหนึ่งของหมอกนั้นแต่ซานอูซอลปฏิเสธที่จะเลื่อนหายไปด้วยโทสะและความทรมานเจ้าสงครามผู้วายชนยึดสติของตนให้ยังคงอยู่เมื่อการเวลาผ่านไปเหล่าเสียงกระซิบที่ฟังไม่ได้สับเหล่านั้นก็เริ่มตกตะกอนเป็นคำพูดที่เขาเกือบจะเข้าใจได้ในที่สุดเขาก็รู้ว่าเสียงเหล่านั้นคือออกนันภาษาแห่งความตายด้วยความรู้ใหม่นี้แผนการก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจของซานอูซอลเขาเริ่มใช้พลังของออกนันในการกระจายเสียงกระซิบของเขาผ่านไปยังโลกของคนเป็นโดยสัญญาที่จะมอบพลังอันไร้ขีดจำกัดให้กับผู้ใดก็ตามที่กล้าจะฟังเสียงของเขาและแน่นอนไม่นานก็มีจอมเวทกลุ่มหนึ่งตัดสินใจที่จะนำซานอูซอลกลับมาจากความตายซานอูซอลสั่งให้จอมเวทเหล่านั้นสร้างร่างกายใหม่ให้กับเขาร่างที่ไร้ซึ่งความอ่อนแอแห่งเลือดเนื้อร่างแห่งเหล็กทมิฬที่มีรูปร่างเหมือนกับชุดเกราะของเขาเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตและเมื่อพิธีเสร็จสิ้นลงเขาก็ลุกขึ้นจากความตายด้วยร่างยักษ์ที่สร้างจากโลหะและความเกลียดชังเหล่าจอมเวทที่โหยหาพลังอำนาจหวังที่จะใช้วิญญาณตนนี้เป็นเครื่องมือในการทำสงครามของพวกเขาแต่พวกเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อมันเริ่มสังหารพวกเขาทีละคนอาวุธและเวทมนต์ใดๆก็ไร้ค่าต่อหน้ามันพวกเขาจึงกรีดร้องชื่อของซานอูซอลโดยหวังว่าจะผนึกมันกลับไปสู่โลกแห่งความตายแต่ซานอูซอลนั้นไม่มีตัวตนอีกต่อไปแล้วด้วยเสียงกังวานก้องมันเอ่ยนามใหม่ของตัวเองในภาษาออกนันว่ามอร์ดิไคเซอร์หลังจากนั้นมอร์ดิไคเซอร์ก็ได้เริ่มการพิชิตโลกเป็นครั้งที่2ความทะเยอทะยานของเขายิ่งใหญ่เช่นเดียวกับครั้งก่อนแต่ยังได้รับการเสริมพลังจากเวทมนต์แห่งความตายที่เขาไม่อาจจะจินตนาการถึงได้ในชีวิตก่อนและด้วยวิญญาณของจอมเวทเหล่านั้นเขาก็ได้สร้างศาสตราที่คู่ควรกับการเป็นราชันแห่งความตายกระบองอันยักษ์ไนท์ฟอลและเข้าควบคุมกองทัพของจอมเวทเหล่านั้นมอร์ดิไคเซอร์ได้สร้างอิมมอร์ทัลแบสเตียนปราการอมตะที่ผู้คนคิดว่าเป็นเพียงศูนย์กลางของจักรวรรดิที่เขาสร้างขึ้นเท่านั้นมีเพียงน้อยคนที่จะได้รู้ถึงความลับที่ซ่อนอยู่ความลับที่เกิดจากความกระหายของมอร์ดิไคเซอร์ในความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์และวิญญาณแห่งความตายความต้องการของเขาในการจะเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างโลกของคนเป็นโลกของคนตายและโลกอื่นๆที่อยู่ถัดไปแต่ในที่สุดมอร์ดิไคเซอร์ก็ถูกโค่นล้มจากการร่วมมือกันของชนเผ่าน็อกซีเขาถูกทรยศโดยกลุ่มนักเวทคนสนิทที่ได้ตัดการเชื่อมต่อระหว่างวิญญาณของเขากับร่างเกราะเหล็กปิดผนึกและซ่อนร่างของเขาเอาไว้ในสถานที่ลับและเมื่อการเวลาผ่านไปอีกจักรวรรดิหนึ่งก็ได้เกิดขึ้นโดยมี Immortal Bastion เป็นศูนย์กลางแต่ที่ไม่มีใครรู้ก็คือนี่เป็นแผนที่มอร์ดิไคเซอร์วางเอาไว้แต่แรกเมื่อเขาถูกตัดออกจากโลกแห่งกายภาพและกลับไปยังโลกแห่งความตายอีกครั้งคราวนี้ดินแดนที่เคยว่างเปล่ากลับเต็มไปด้วยวิญญาณของเหล่าผู้ที่ถูกเขาสังหารในสงครามการพิชิตครั้งล่าสุดวิญญาณเหล่านี้ถูกจองจำเอาไว้มิให้เลือนหายไปด้วยเวทมนต์อันแสนชั่วร้ายของเขาวิญญาณผู้แข็งแกร่งได้รับเลือกให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพวิญญาณผู้ซื่อสัตย์ของเขาและแม้แต่ผู้อ่อนแอ
ก็ยังได้รับจุดประสงค์ใหม่นั่นก็คือการเป็นส่วนหนึ่งในจักรวรรดิใหม่ของมอร์ดิไคเซอร์พวกมันจะเป็นดังก้อนหินและปูนเป็นรากฐานให้กับจักรวรรดิแห่งความตายในโลกของคนเป็นนามของมอร์ดิไคเซอร์ยังคงถูกเอ่ยถึงด้วยความกลัวในหมู่ผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์โบราณและยังคงอยู่ในความทรงจำอันขมขื่นของเหล่าตัวตนผู้เก่าแก่ที่เคยรู้จักเขาแต่ความกลัวที่แท้จริงที่พวกเขาจะได้ลิ้มรสจะเกิดขึ้นเมื่อมอร์ดิไคเซอร์สามารถกลับมายังโลกของคนเป็นอีกครั้งพวกเขาคอยภาวนาให้วันนั้นไม่มีวันมาถึงเพราะหากมันเกิดขึ้นก็จะไม่มีหนทางใดที่จะสามารถหยุดยั้งมอร์ดิไคเซอร์ The Iron Revenant Twice slain, thrice born. All shall serve the true Lord of the living and the dead. สวัสดีครับแม็กครับและนี่มิกครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูวิดีโอของพวกเรานะครับแล้วถ้าเกิดชอบวิดีโอเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามหรือกดไลค์ให้กับวิดีโอของเราด้วยหรือถ้าชอบมากๆเนี่ยคุณก็สามารถสนับสนุนเราผ่านทาง Patreon ได้เมื่อคุณร่วมเป็นซัมมอนเนอร์ผู้สนับสนุนของเราแล้วคุณจะได้รับสิทธิพิเศษในการร่วมโหวตแชมเปี้ยนตัวต่อไปสำหรับ LOL Stories และชื่อของคุณจะปรากฏในท้ายวิดีโอ LOL Stories ของเราด้วยต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งที่รับชมวิดีโอของพวกเราสำหรับวันนี้ผมชื่อพี่มิกและผมพี่แม็กแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าโอ้สื่อ